สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังพบกับลุงชาตินิยายธรรมะวันนี้เสนอเรื่องเป็นเปรตไม่เจตนาเป็นเรื่องราวของผู้หญิงสาวนางหนึ่งชื่อว่านางพิกุลชอบแต่งตัวที่ไม่ค่อยรัดกุมสักเท่าไหร่เวลาไปวัดก็ชอบแต่งตัวนุ่งน้อยห่มน้อยเป็นนิสัยของนางก็ไม่ได้เจตนาว่านางชอบแต่งตัวแบบนั้นที่วัดกลางหมู่บ้านในวันพระผู้คนเขาก็จะมาทำบุญกันนำข้าวของมาทำบุญใส่บาตรก็มีเจ้าอาวาสมีหลวงพ่อสนท่ามกลางผู้คนที่มาทำบุญกันนั้นพิกุลก็เดินเข้าวัดมาพร้อมกับข้าวอาหารที่มาทำบุญแล้วก็แต่งชุดสบายสีสดใสสวยแต่ว่าชุดของพิกุลนั้นมันบางเบาจนเห็นสัดส่วนรูปองค์ทรงเอวทำให้ชาวบ้านหลายคนหันมามองกันด้วยความบางคนก็ไม่สบายใจซุบซิบเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเบาๆแต่ไม่กล้าส่งเสียงดังเดี๋ยวโดนพิกุลจะว่าเอานี่พิกุลเอ้ยวันพระใหญ่แท้ๆนะนี่เธอยังแต่งตัวไม่เหมาะสมอีกชุดบางขนาดนั้นใส่มาเข้าวัดได้ยังไงฮะเห็นทุกครั้งก็เป็นแบบนี้ไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยหรือไงพิกุลได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านหรือเสียงพูดเสียงคุยพิกุลก็ไม่ได้สนใจอะไรนางก็เดินตรงไปที่ศาลาวัดเพื่อทำบุญตามความเคยชินพิกุลเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนโมโหร้ายแต่ลึกๆของพิกุลเป็นคนใจดีแต่ว่าพิกุลชอบแต่งตัวหนุ่งน้อยห่มน้อยก็เป็นที่รู้กันของชาวบ้านพวกนั้นจะซุบซิบอะไรกันนักกันหนาแค่แต่งตัวแบบนี้ก็เป็นเรื่องแล้วถ้าจะทำบุญก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ความคิดของพิกุลไม่ได้ไปทำอะไรผิดแต่ว่าไอ้ความชอบของพิกุลก็เป็นอย่างนั้นเมื่อพิกุลเดินเข้ามาในศาลาหลวงพ่อสนซึ่งกำลังนั่งอยู่ก็รู้สึกแปลกๆจิตใจเริ่มไม่สงบมันจะไปสงบได้ยังไงแล้วก็พิกุลเล่นแต่งตัวแบบนั้นภาพพิกุลเดินผ่านหลวงพ่อสนไปเนี่ยแหมก็คนมองกันนึกว่าเย้ายวนพระก็ชุดบางขนาดนั้นทำให้หลวงพ่อสนเสียสมาธิต้องพยายามหันหน้าไปทางอื่นก้มหน้าเพื่อรักษาสมาธิจิตใจให้เป็นปกติหลวงพ่อสนก็คิดในใจโยมพิกุลนะแต่งตัวไม่เหมาะสมเช่นนี้โอ้ยข้าจะต้องตั้งสติให้ดีหลวงพ่อสนแกก็รีบภาวนาพุทโธพุทโธไว้สำรวมจิตสำรวมใจไม่ให้จิตเตลิดเปิดเปิงหลังจากที่ทำบุญวันพระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพิกุลก็นั่งร่วมวงกับชาวบ้านแต่ก็ยังถูกมองด้วยสายตาที่วิพากษ์วิจารณ์กันไม่หยุดหลวงพ่อดูอึดอัดนะวันนี้ก็น่าจะเพราะพิกุลนั่นแหละทำตัวแบบนี้ประเดี๋ยวก็ทำให้พระเสียศีลกันพอดีเสียงชาวบ้านเขาก็พูดกันพิกุลได้ยินก็ยิ้มเยอะแล้วก็เอ่ยปากพูดมาเบาๆพระก็ควรจะรักษาศีลของท่านสิ
ข้าจะแต่งตัวแบบไหนไม่ใช่เรื่องใหญ่ข้าก็แค่มาทำบุญเหมือนทุกคนนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องของการทำบุญพี่กุลมันเรื่องของการแต่งตัวของเองนั่นแหละเองแต่งตัวเคารพสถานที่เขาบ้างดูที่น่ะพระเจ้าไม่ได้เป็นอันฉันอันสวดมนต์กันแล้วพี่กุลก็ยังคงไม่ฟังคำตักเตือนของชาวบ้านยังคงคิดว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิดวันเวลาผ่านไปพี่กุลก็ยังคงเข้าวัดในลักษณะเช่นนี้เรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งการกระทำของพี่กุลก็ดูเหมือนจะกลายเป็นบาปที่หนักหนายิ่งกว่าที่เธอคาดคิดบรรยากาศในศาลาวัดเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของธูปของเทียนที่ชาวบ้านก็มาทำบุญพระสงฆ์ก็นั่งเรียงรายกันอย่างสงบแต่ในครั้งนี้มีพระบวชใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวัดได้ไม่กี่วันเพิ่งจะบวชเข้ามามีชื่อว่าพระน้อยพอพิกุลเดินเข้ามาในศาลาด้วยชุดสบายบางเบาสีสดใสพระน้อยก็พยายามหลบเลี่ยงสายตาไม่มองภาพของพิกุลที่เดินผ่านไปมาไอ้ความรู้สึกที่สงบกับถูกความเย้ายวนไอ้นุ่งน้อยห่มน้อยสบายสีแพรบางๆของพิกุลครอบงำซะแล้วทำให้พระน้อยนั้นใจสั่นระรัวเริ่มหายใจไม่เป็นปกติพระน้อยคิดในใจโอ้เราต้องไม่มองเราต้องไม่คิดเราต้องตัดเราต้องไม่สนใจคิดไปต่างๆนานาตะเลิดเปิดเปิงไปเรื่อยแต่ยิ่งพยายามสงบจิตใจเท่าไหร่ภาพของพิกุลที่เดินไปมาต่อหน้าก็ยิ่งทำให้พระน้อยรู้สึกไม่สบายใจไม่สงบหลายครั้งที่พิกุลหันมาแล้วหัวเราะทำให้พระน้อยรู้สึกอึดอัดจนต้องพยายามหลับตาเพื่อไม่มองไปทางเธอหลวงพี่ทำไมดูใจลอยนะคะหรือว่าเห็นข้าแล้วใจไม่อยู่กับตัวเจ้าคะพิกุลยั่วยวนหลวงพี่น้อยซะอีกแล้วคำพูดของพิกุลเหมือนจะหยอกเย้าทำให้หลวงพี่น้อยรู้สึกเขินอายแต่ก็ไม่กล้าตอบโต้หลวงพี่ก็พยายามทำสมาธิแต่จิตใจก็ไม่สงบหลวงพ่อโสนนั้นหันมามองพระน้อยกระซิบเบาๆตั้งสติจิตอย่าหวั่นไหวต่อสิ่งที่เห็นพิจารณาให้ลึกซึ้งว่าทุกสิ่งเป็นมายาพระน้อยพยายามทำตามที่หลวงพ่อสนนั้นแนะนำแต่จิตใจของพระหนุ่มก็ยังคงวนเวียนกับภาพของพิกุลที่แต่งตัวไม่เหมาะสมท่ามกลางชาวบ้านที่มาทำบุญความคิดของพระน้อยกับเตลิดเปิดเปิงเสียสมาธิด้วยว่าเป็นพระหนุ่มเพิ่งบวชเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ฝึกฝนจิตใจยังไม่ได้อยู่ในศีลในสมาธิจิตยังเตลิดเปิดเปิงอยู่หลังจากทำบุญเสร็จพิกุลก็ยังคงเดินเล่นในบริเวณวัดนั้นพระน้อยก็มองตามไปด้วยจิตใจที่ยังไม่สงบแอบมองหลายครั้งพอพิกุลหันมาพระน้อยก็หลบสายตาควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้เป็นปกติของพระหนุ่มที่เห็นสีกาแต่งตัวสั้นๆนุ่งน้อยห่มน้อยสบายทองบางไหวมาแบบนั้นชาวบ้านเขาก็กระซิบกันเห็นไหมล่ะพิกุลมาวัดทีไรพระต้องเสียสมาธิทุกทีสงสารพระน้อยเหลือเกินเพิ่งเป็นพระใหม่ยังไม่ชินกับการฝึกจิตนี่จะเป็นบาปติดตัวพิกุลหรือเปล่าเนาะชาวบ้านอีกคนนึงก็พูดเสริมขึ้นอีกพิกุลมันไม่เคยฟังใครอยู่แล้วจะบาปจะกรรมยังไงคงไม่รู้ตัวมันหรอกมีแต่พวกเราต้องคอยเตือนมันบ่อยๆจิตใจมันก็ดีงามแต่มันชอบแต่งตัวแบบนั้นถ้าเราไม่เตือนไม่บอกมันเดี๋ยวมันจะทำให้พระเสียศีลเอานะชาวบ้านอีกคนก็บอกแล้วใครล่ะจะไปกล้าเตือนมันเห็นมันอย่างนั้นนะเผลอๆที่มันด่าเอานะ
แม้จะมีคำเตือนและความเห็นจากเจ้าบ้านมากมายแต่พิกุลก็ยังคงไม่เห็นความสำคัญเธอยังสนุกกับการแต่งตัวและมาวัดเช่นเดิมโดยไม่รู้ว่ากำลังทำให้พระสงฆ์ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการฝึกจิตสมาธิหลังจากการทำบุญวันพระใหญ่สิ้นสุดลงชาวบ้านก็ทยอยกลับบ้านกันพื้นลานวัดที่เคยคึกคักเริ่มเงียบสงบลงมีแต่เสียงนกร้องแว่วๆและสายลมที่พัดผ่านเสียงสุนัขในวัดก็เริ่มนอนนิ่งสงบบางตัวก็เห่าหอนเป็นปกติของสัตว์ที่อยู่ในวัดหลวงพ่อสนเดินออกมาจากศาลามือก็ถือไม้กวาดคู่ใจมาด้วยท่านก็เริ่มกวาดลานวัดตามปกติเป็นพระก็เรียกว่าสวดมนต์เช้ากวาดลานวัดทำบุญทำกิจของสงฆ์ท่านเริ่มกวาดลานวัดอย่างเงียบๆด้วยความตั้งใจและทำสมาธิไปด้วยแม้จะเป็นพระผู้ที่เคร่งครัดและมีจิตใจสงบหลวงพ่อก็อดคิดไม่ได้ที่จะนึกถึงเหตุการณ์ในศาลาที่ทำบุญกันในวันนี้พี่กุลการแต่งกายแบบนี้เข้าวัดมันไม่เหมาะสมจริงๆถึงนานอาจจะไม่ตั้งใจทำให้พระหรือชาวบ้านต้องลำบากใจแต่สิ่งที่นางทำกลับก่อให้เกิดกิเลสในใจผู้อื่นนางคงไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังสร้างบาปโดยไม่ได้เจตนาหลวงพ่อสนคิดในใจไปก็กวาดลานวัดไปแล้วก็ตัดใจถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วก็ทำสมาธิกวาดลานวัดไปภาวนาไปเวทนาพิกุลก็เวทนาหลวงพ่อสนก้มหน้าก้มตากวาดลานวัดขณะนั้นเองพันน้อยที่เพิ่งผ่านบททดสอบทางจิตใจอย่างหนักหน่วงในศาลาเดินเข้ามาหาหลวงพ่อด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยสบายใจหลวงพ่อครับผมไม่ได้รู้สึกว้าวุ่นใจแต่ผมรู้สึกว่าจิตใจของผมมันไม่ปกติมันสั่นไหวเพราะการกระทำของโยมพิกุลผมควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้เลยครับหลวงพ่อสนหยุดกวาดลานแล้วหันมามองพระน้อยด้วยความเมตตาพระอย่าโทษตัวเองนักเลยความว้าวุ่นในจิตในใจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติพระยังไม่ชินพระยังไม่ได้รับการฝึกแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องมีสติและพยายามข่มกิเลสในใจการกระทำของโยมพิกุลนั้นอาจเกิดจากความไม่รู้มากกว่านางโยมพิกุลเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะมายั่วยุหรอกนะน้อยก้มหน้ารับฟังคำพูดจากหลวงพ่อสนหลวงพ่อแต่จิตใจของผมมันไม่แข็งพอเห็นโยมเขาแต่งตัวเช่นนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นบาปที่ตัวเองไม่สามารถควบคุมความคิดได้หลวงพ่อสนยิ้มเล็กน้อยนึกอยู่ในใจว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของพระใหม่พระการฝึกจิตเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาอย่าไปกดดันตัวเองไปเลยทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจังแม้นกิเลสที่เกิดขึ้นก็สามารถดับลงได้หากพระฝึกฝนและมีสติพอสิ่งสำคัญก็คือพระต้องเรียนรู้จากมันอย่าให้ใจเราจมลงไปกับกิเลสเท่านั้นแหละพระน้อยฟังคำสอนของหลวงพ่อสนด้วยความเคารพเขารู้ว่าต้องใช้เวลาและความอดทนในการฝึกตนให้เข้มแข็งหลวงพ่อสนก็หันกลับมากวาดลานวัดต่อจิตใจของท่านยังสงบนิ่งและตั้งมั่นแต่ในความสงบนั้นก็เต็มไปด้วยความห่วงใยต่อพิกุลผู้ที่ยังไม่รู้ว่ากำลังสร้างกรรมอันใหญ่หลวงให้ตนเองโดยไม่รู้ตัว
หลังจากที่กวาดลานวัดสะอาดเรียบร้อยหลวงพ่อสนมองขึ้นไปยังท้องฟ้าคิดถึงความไม่เที่ยงของชีวิตทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นเพียงชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นความยั่วยวนหรือความว้าวุ่นของจิตใจทุกอย่างย่อมผ่านไปตามกาลเวลาแต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือกรรมที่เราได้สร้างเมื่อหลวงพ่อสนกวาดลานวัดเสร็จสิ้นท่านก็เรียกพระน้อยให้มานั่งสมาธิที่ศาลาวัดด้วยกันในช่วงบ่ายหลวงพ่อสนและพระน้อยก็มานั่งสมาธิปกติวิสัยในหน้าที่กวาดลานวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นกิจของสงฆ์เสียงสายลมพัดไหวใบไม้รูดตามลมหลวงพ่อสนและพระน้อยก็ทำสมาธิอยู่บนศาลานั่งสมาธิพยายามปล่อยวางทุกความคิดที่กวนใจนะพระน้อยให้ความรู้สึกทุกอย่างเป็นเพียงสายน้ำที่ไหลผ่านเราไปไม่ต้องไปยึดติดมันครับหลวงพ่อพระน้อยหลับตาลงตั้งจิตให้สงบพยายามปล่อยวางความคิดและภาพความทรงจำของพิกุลที่เดินยั่วยวนเมื่อเช้าที่มาทำบุญเวลาผ่านไปพระน้อยก็เริ่มรับรู้ถึงความคิดที่กลับมาวนเวียนภาพของพิกุลและท่าทางของเธอยังตามหลอกหลอนในความคิดแม้จะพยายามผลักไสออกไปจิตใจก็ยังคงยึดติดกับภาพเหล่านั้นทำไมจิตใจของฉันมันไม่นิ่งพอมันว่าวุ่นเช่นนี้เนาะพระน้อยลำพึงลำพันอยู่ในใจตนเองในขณะที่พระน้อยพยายามจะควบคุมความคิดของตนหลวงพ่อสนก็พูดขึ้นเบาๆโดยที่ยังไม่ลืมตาจงรู้เท่าทันความคิดของตนเองอย่าผลักไสให้มันแต่ให้เรารู้จักมันควบคุมมันไว้เมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังหลงคิดจงกลับมาที่ลมหายใจลมหายใจจะนำเราไปสู่ความสงบเสียงของหลวงพ่อสนเหมือนเป็นสัญญาณเตือนใจพระน้อยเขาพยายามรับฟังและทำตามคำสอนของหลวงพ่ออย่างเต็มที่พระน้อยเริ่มมุ่งความสนใจไปที่ลมหายใจลมหายใจเข้าและลมหายใจออกช้าๆสม่ำเสมอทุกครั้งที่ความคิดเริ่มปรากฏพระน้อยจะค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจของตนหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตจับจุดที่ลมหายใจเวลาเริ่มเดินไปอย่างช้าๆความว้าวุ่นในใจของพระน้อยเริ่มค่อยๆเบาบางลงเมื่อความคิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นพระน้อยก็เริ่มรู้เท่าทันจิตมากขึ้นจนกระทั่งใจเริ่มนิ่งและจิตสงบในที่สุดเมื่อเราฝึกจิตและรู้เท่าทันความคิดเราก็จะสามารถปล่อยวางได้สิ่งที่มากระทบเรามันก็จะเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านไปเท่านั้นไม่ยึดติดไม่ทุกข์ใจพระน้อยฟังคำสอนของหลวงพ่อสนรู้สึกเข้าใจมากขึ้นจิตใจของพระน้อยก็เริ่มสงบมากขึ้นตามลำดับเมื่อเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงการปล่อยวางอย่างแท้จริงลมหายใจของพระน้อยเริ่มเบาบางและเป็นจังหวะในใจของพระน้อยก็ไม่มีภาพหรือความคิดใดๆอีกต่อไปมีแต่เพียงความว่างเปล่าและความสงบเมื่อถึงเวลาที่สมควรหลวงพ่อสนและพระน้อยต่างลืมตาขึ้นอย่างช้าๆความสงบยังคงอยู่ในจิตใจของทั้งสองแม้เวลาผ่านไปพระน้อยเริ่มรู้สึกว่าตนเองสามารถควบคุมและรับมือกับอารมณ์และความคิดได้ดีขึ้นหลวงพ่อสนยิ้มเบาๆวันนี้พระทำได้ดีแล้วพระน้อยความสงบของจิตคือสิ่งที่เราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆเมื่อเรามีสติเราจะสามารถปล่อยวางและไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆไม่ว่ามันจะยั่วยวนหรือกดดันเราก็ตามแสงอรุณเริ่มส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ในลานวัด
นกกาเริ่มส่งเสียงร้องบอกถึงการเริ่มต้นของวันใหม่หลวงพ่อสนและพระน้อยก็เตรียมตัวที่จะออกเดินบิณฑบาตเป็นกิจวัตรของพระบรรยากาศรอบวัดก็เงียบสงบมีเพียงเสียงของสายน้ำที่ไหลเบาๆจากคลองเล็กๆข้างวัดหลวงพ่อสนเดินนำหน้าพระน้อยเดินตามหลังขณะที่พระน้อยยังรู้สึกถึงความสงบในใจจากการฝึกสมาธิเมื่อคืนที่ผ่านมาพระทั้งสองเดินไปตามเส้นทางผ่านทุ่งนาและป่าเล็กๆที่ขั้นระหว่างหมู่บ้านกับวัดเมื่อเดินมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านที่รอใส่บาตรก็เริ่มทยอยออกมาบางเตรียมข้าวบางเตรียมอาหารที่ทำในตอนเช้าเพื่อใส่บาตรบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเรียบง่ายนิมนต์ข้าหลวงพ่อนิมนต์ข้าหลวงพี่เสียงชาวบ้านก็กล่าวเรียกพอพระเดินมาถึงในความสนิทสนมความใกล้ชิดกันก็เลยเป็นการพูดกันแบบธรรมดาชาวบ้านหลวงพ่อสนเดินมาถึงหน้าบ้านก็เปิดฝาบาตรรับข้าวบิณฑบาตชาวบ้านก็เอาข้าวใส่บาตรกับข้าวใส่บาตรเมื่อถึงจุดที่ภิกขุนยืนรออยู่เธอก็ทำเช่นกันได้มาใส่บาตรเหมือนทุกครั้งแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเครื่องแต่งกายของภิกขุนก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เรียบร้อยสวมเสื้อรัดรูปผ้าถุงสั้นดึงดูดสายตาของพระน้อยที่ยังไม่ทันตั้งตัวก็รู้สึกว่าจิตใจก็หวั่นไหวขึ้นมาอีกนิมนต์ข้าหลวงพ่อนิมนต์ข้าหลวงพี่หลวงพ่อสนก็รับบาตรและให้พรเหมือนทุกครั้งแต่ก็สังเกตเห็นสีหน้าของพระน้อยที่เปลี่ยนไปชั่วครู่นะหลวงพี่น้อยนี่เหลือบมองภิกขุนอย่างเงียบๆนะก่อนจะกล่าวคำให้พรเบาๆหลวงพ่อสนก็ได้พูดว่าโยมภิกขุนเอ้ยการมาวัดเพื่อทำบุญนะเป็นเรื่องดีแต่หลวงพ่ออยากจะบอกให้โยมพิจารณาถึงความเหมาะสมในการแต่งกายด้วยสิ่งที่เราอาจมองว่าเล็กน้อยบางครั้งอาจส่งผลกระทบใหญ่ต่อจิตใจของผู้อื่นภิกขุนได้ฟังนั้นก็รู้ทันทีก็ยิ้มหัวเราะเล็กน้อยราวกับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลวงพ่อภิกขุนก็แต่งตัวแบบนี้มาตลอดไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยเจ้าคะหลวงพ่อสนก็มองภิกขุนด้วยความเมตตาก่อนที่จะกล่าวเตือนอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลภิกขุนบางสิ่งบางอย่างเราอาจไม่เห็นด้วยตานะแต่ผลที่มันสร้างขึ้นในจิตใจของคนอื่นนั้นใหญ่หลวงนักการทำบุญนั้นสำคัญแต่การไม่ก่อให้เกิดกิเลสแก่ผู้อื่นก็เป็นบุญเช่นกันนะภิกขุนทำหน้างุนงงแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจนักต่อคำพูดของหลวงพ่อสนแต่เธอก็ไม่กล่าวอะไรต่อเมื่อใส่บาตรเสร็จเธอจึงเดินกลับไปบ้านไม่สนใจคำเตือนของหลวงพ่อหลังจากใส่บาตรเสร็จพระน้อยกับหลวงพ่อสนก็เดินกลับวัดขณะที่เดินกลับวัดนั้นพระน้อยอดไม่ได้ที่จะถามหลวงพ่อสนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลวงพ่อครับท่านเห็นว่าการแต่งกายของโยมภิกขุนไม่เหมาะสมเช่นนั้นหรือหลวงพ่อสนก็พยักหน้าเบาๆใช่แล้วพระน้อยโยมภิกขุนอาจไม่ตั้งใจสร้างกิเลสแก่ผู้อื่นแต่การกระทำของเธอนั้นก่อให้เกิดความยั่วยวนในจิตใจของผู้ที่ยังไม่แข็งพอกิเลสย่อมเกิดขึ้นตามธรรมชาติหากเราไม่รู้เท่าทันมันก็จะครอบงำเราได้นะพระน้อยพยักหน้ารับฟังคำสอนของหลวงพ่อสนเขารู้สึกเข้าใจมากขึ้นว่าการควบคุมจิตใจของตนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเมื่อกลับมาถึงวัดพระทั้งสองก็เริ่มแบ่งอาหารเพื่อฉันเช้าบรรยากาศในวัดก็เงียบสงบพระน้อยรู้สึกว่าตนได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากเหตุการณ์ในวันนี้การปล่อยวาง
และการมีสติเป็นสิ่งที่ต้องฝึกอยู่เสมอเพราะไม่ว่าเราจะประพฤติเพียงใดกิเลสก็ยังคงแฝงตัวอยู่หลังจากใส่บาตรและกลับมาบ้านพิกุลเดินเล่นตามแนวทางเดินหลังบ้านซึ่งเชื่อมต่อกับป่าละเมาะเล็กๆใกล้หมู่บ้านขณะที่เดินไปเงียบๆพิกุลได้ยินเสียงอะไรบางอย่างร้องแผ่วๆในพุ่มไม้เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้เธอก็เห็นลูกนกตัวหนึ่งที่ตกลงมาจากหลังมันนอนดิ้นอยู่บนพื้นหญ้าตัวเล็กๆอ่อนแอยังไม่สามารถที่จะบินได้โอ้ยลูกนกน้อยจะตกลงมาจากหลังหรือนี่พิกุลค่อยๆย่อตัวลงและยื่นมือเข้าไปใกล้ลูกนกอย่างระมัดระวังพยายามไม่ให้มันตกใจสองมือประคองลูกนกขึ้นมาได้พิกุลเห็นว่าปีกของมันยังไม่สมบูรณ์ขนยังขึ้นไม่เต็มมันยังเป็นลูกนกที่ยังตัวแดงๆขนเพิ่งจะขึ้นมาแค่นิดๆหน่อยๆพิกุลมองขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่เห็นรังของมันอยู่สูงโอ้หลังเจ้าอยู่สูงขนาดนี้แล้วเจ้าจะขึ้นไปได้ยังไงบินก็บินไม่ได้โอ้ยตายละฉันก็ยังปีนขึ้นไปไม่เป็นด้วยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปเดี๋ยวไปบ้านก่อนพิกุลตัดสินใจพาลูกนกกลับไปบ้านก่อนเพื่อที่จะได้หาทางหาคนมาช่วยเอาลูกนกขึ้นไปไว้บนรังเหมือนเดิมเอ้ยข้าไม่รู้จะช่วยเจ้าได้ยังไงเลยแต่จะทำให้ดีที่สุดนะเจ้านกน้อยเธอหาข้าวหาน้ำพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกนกมันได้กินแล้วจะได้มีกำลังวังชาขึ้นมาตามภาษาความรู้สึกของพิกุลชีวิตของเจ้ากับข้าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วเจ้านกน้อยเอ้ยเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตให้มันอยู่ให้มันรอดซะหลังจากที่พิกุลเฝ้าดูลูกนกอยู่สักพักหนึ่งพิกุลก็คิดว่าเธอควรจะเอาลูกนกเนี่ยกลับไปไว้ที่รังได้แล้ววันนั้นพิกุลได้เฝ้าดูลูกนกน้อยจนมันเริ่มฟื้นกำลังกลับมาทีละน้อยเธอรู้สึกว่าการได้ช่วยชีวิตนกตัวนี้เป็นการทำบุญในอีกรูปแบบหนึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่การไปวัดหรือใส่บาตรแต่ก็เป็นความเมตตาที่เกิดขึ้นจากใจหลังจากที่พิกุลดูแลลูกนกในบ้านสักพักหนึ่งลูกนกก็เริ่มฟื้นมีกำลังขึ้นมามันพยายามที่จะขยับปีกเล็กๆของมันราวกับอยากกลับคืนสู่รังของมันเองพิกุลก็มองมันด้วยความสงสารก็เลยตัดสินใจว่าเธอควรจะพามันกลับรังได้แล้วไปนกน้อยข้าคงจะช่วยเจ้าได้แค่นี้นะเดี๋ยวข้าจะพาเจ้ากลับไปที่รังแล้วเดี๋ยวข้าต้องหาคนช่วยเจ้าแล้วล่ะเธอหยิบผ้าขาวบางมาห่อหุ้มลูกนกไว้อย่างนุ่มนวลแล้วก็เดินออกจากบ้านไปยังต้นไม้ใหญ่ที่เธอพบลูกนกพิกุลมองดูรังนกที่อยู่สูงเธอรู้ว่าการปีนขึ้นไปเองคงเป็นเรื่องยากและอาจจะเสี่ยงอันตรายแต่ก็ไม่อยากปล่อยให้ลูกนกอยู่บนพื้นซึ่งมันอาจจะตกเป็นเหยื่อของสัตว์ป่าตัวอื่นได้ขณะนั้นก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีชื่อว่าลุงเปียกเป็นชายแก่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปีนต้นไม้เอ้ยพิกุลทำอะไรอยู่น่ะเอาลูกนกมาทำไมลุงเปียกข้าพบลูกนกตกมาจากหลังข้าอยากจะพามันกลับขึ้นไปข้างบนไปที่หลังของมันแต่มันอยู่สูงข้าปีนขึ้นไปเองไม่ได้อ่ะลุงเปียกช่วยหน่อยได้ไหมลุงเปียกก็มองขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ก่อนจะยิ้มเอ้ยเรื่องแค่นี้เองมาพิกุลเดี๋ยวข้าจะเอาลูกนกขึ้นไปที่หลังของมันลุงเปียกไม่รีรอหยิบเชือกและอุปกรณ์ปีนต้นไม้จากกระเป๋าเป้กระเป๋าย่ามที่กระสะพายมาเขาค่อยๆไต่ขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่จนถึงหลังนกที่อยู่บนกิ่งไม้สูงพิกุลส่งลูกนกมาเอาใส่ผ้าขาวม้านั่นนะค่อยๆวางมันขึ้นมาพิกุลยืนอยู่ข้างล่างก็ค่อยๆเอาลูกนกใส่ไปในผ้าขาวม้าของลุงเปียกที่ใช้เชือกมัดอยู่ลุงเปียกแกก็ดึงขึ้นไปแล้วแกก็เอาลูกนกวางไว้ในรังอย่างนุ่มนวลเลย
ลูกนกมันก็ดีใจนะส่งเสียงร้องแจ๊ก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 ของมันตามภาษาส่วนแม่นกที่กำลังเรียกร้องหาลูกพอเห็นมนุษย์เอาลูกมาคืนขึ้นใส่รังเหมือนเดิมมันก็ดีใจบินวนรอบส่งเสียงร้องขอบคุณมนุษย์เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่กุลสบายใจแล้วสิเองอ่ะพี่กุลมองลูกนกที่กลับคืนสู่รังด้วยความโล่งอกโล่งใจนะทั้งลุงเปียกและพี่กุลก็มีความรู้สึกอิ่มเอิบจะในใจขึ้นมาว่าเป็นครั้งแรกเลยที่พี่กุลได้ทำบุญในครั้งนี้การได้ช่วยชีวิตสัตว์เล็กๆเนี่ยทำให้พี่กุลเนี่ยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปในจิตใจบางทีการทำดีแบบนี้ก็คงได้บุญกุศลมากเหมือนกันเนาะพี่กุลก็พูดเบาๆกับตัวเองในระหว่างทางกลับบ้านนะพี่กุลก็ยังคงคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการช่วยชีวิตลูกนกทำให้เธอตั้งคำถามกับชีวิตของตนเองและความหมายของการทำบุญความสุขที่เธอได้รับจากการช่วยชีวิตลูกนกในครั้งนี้ดูจะยิ่งใหญ่กว่าการใส่บาตรหรือการเข้าวัดในแบบที่เธอเคยทำนะความคิดของพี่กุลแม้เธอจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำสอนของหลวงพ่อสนนะที่เตือนเรื่องการแต่งกายแต่พี่กุลก็เริ่มคิดได้ว่าการทำความดีนั้นมันมีหลายรูปแบบและไม่จำกัดแค่การทำบุญในวัดในคืนนั้นพี่กุลได้นอนหลับสนิทไปด้วยความอิ่มเอิบในบุญที่ได้ทำพี่กุลก็เริ่มฝันเป็นฝันที่ไม่ใช่ธรรมดาในฝันนั้นพี่กุลพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่าที่มีหมอกขาวลอยคลุมรอบตัวทุกอย่างดูเงียบสงบแล้วมันก็มีแสงสว่างอ่อนๆส่องลงมาจากข้างบนเธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะพี่กุลมองไปรอบๆว่าที่นี่ที่ไหนทันใดนั้นก็มีรูปของเทวดาปรากฏตัวต่อหน้าเทวดานั้นมีรัศมีสว่างไสวพี่กุลเจ้าช่วยชีวิตลูกนกและเริ่มสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเจ้าต้องทำมากกว่านี้หากเจ้าต้องการแก้ไขกรรมของตนเองและหลีกเลี่ยงวิบากกรรมในภพหน้าพี่กุลมองเทวดาด้วยความงงงวยเธอไม่เข้าใจว่าทำไมการช่วยลูกนกถึงเกี่ยวข้องกับกรรมของเธอหมายความว่าอย่างไรเจ้าคะข้าไม่เข้าใจกรรมอะไรที่ข้าต้องแก้เทวดายิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะอธิบายเจ้ามีกรรมที่เกิดจากความประมาทในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะการไม่สำรวมกายวาจาใจการแต่งกายไม่มิดชิดและการไม่ใส่ใจในศีลธรรมอาจทำให้ผู้อื่นทั้งพลาดในศีลโดยไม่ตั้งใจหากเจ้าไม่เริ่มแก้ไขและปฏิบัติธรรมชีวิตของเจ้าจะต้องเจอกับวิบากกรรมในภพหน้าคำพูดของเทวดานั้นทำให้พิกุลเริ่มทบทวนสิ่งที่เธอเคยทำเธอเริ่มนึกถึงการที่เธอเคยเข้าวัดแต่ไม่สำรวมและการทำให้พระในวัดรู้สึกผิดศีลโดยไม่ตั้งใจเธอเคยคิดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญแต่คำพูดของเทวดานั้นทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบของตัวเองข้าต้องทำอะไรต่อละท่านเทวดาเจ้าต้องถือศีลปฏิบัติธรรมและสำรวมจิตใจเริ่มต้นด้วยศีลห้าและปฏิบัติสมาธิหากเจ้าตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังเจ้าจะหลีกเลี่ยงการเกิดเป็นเปรตและพบความสงบสุขในจิตใจพิกุลรู้สึกถึงความจริงจังในคำพูดของเทวดาและเริ่มตระหนักว่าเธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอพยักหน้าเบาๆยอมรับในสิ่งที่เทวดาแนะนำพิกุลตกใจสะดุ้งตื่นในความฝันของตนเอง
พิกุลตื่นขึ้นมากับความรู้สึกที่แตกต่างไปจากทุกวันฝันนั้นยังคงชัดเจนในใจของเธอมันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดาแต่เป็นการเตือนสติพิกุลให้รู้สึกว่ากำลังทำบาปโดยไม่ได้เจตนาบุญกุศลที่พิกุลได้ทำได้ปฏิบัติมาก็ได้รับคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดามาเข้าฝันเตือนจริตเตือนจิตเตือนใจให้พิกุลเริ่มปฏิบัติธรรมและถือศีลสิ่งแรกที่พิกุลทำในเช้านั้นก็คือการตั้งใจที่จะไปขอขมากับหลวงพ่อสนและหลวงพี่น้อยเธอหวังว่าการปฏิบัติครั้งนี้จะนำเธอไปสู่หนทางแห่งความสงบสุขและหนีจากกรรมที่เทวดามาเข้าฝันบอกเช้าวันใหม่ที่สดใสพิกุลตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตั้งใจใหม่พิกุลสวมชุดขาวสะอาดเรียบร้อยและต่างจากที่เธอเคยแต่งตัวก่อนหน้านี้การแต่งกายที่เรียบร้อยนี้พิกุลใส่ชุดขาวชุดปฏิบัติธรรมรัดกุมนะไม่บางเบาเหมือนแต่ก่อนที่เคยทำมาพิกุลเดินไปยังวัดนะด้วยความสงบเดินอย่างสำรวมไม่เดินแบบกระโดกกระดากเต้นแรงเต้นกาหรือกระโดกกระเดกเป็นม้าดิกกระโหลกเหมือนเมื่อก่อนเมื่อถึงวัดพิกุลได้พบกับหลวงพ่อสนและพระน้อยที่นั่งอยู่ในศาลาหลวงพ่อสนกำลังนั่งสมาธิส่วนพระน้อยก็กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำกิจวัตรประจำวันพิกุลเดินเข้าไปแล้วคุกเข่าลงต่อหน้าองค์หลวงพ่อสนและพระน้อยเธอรู้สึกถึงความอ่อนน้อมและเคารพในจิตใจขณะกราบพระลงอย่างลึกซึ้งหลวงพ่อหลวงพี่ข้ามากราบขอขมาที่ทำผิดศีลและทำให้ท่านทั้งสองรู้สึกผิดโดยไม่ตั้งใจข้าต้องขอโทษที่ไม่รู้จักสำรวมไม่ระมัดระวังในการแต่งกายหลวงพ่อสนและพระน้อยมองพิกุลด้วยความสงสารและความเมตตาพิกุลความรู้สึกผิดเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันเป็นการตระหนักรู้ถึงความผิดพลาดและตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองขอให้เจ้ามีสติมีปัญญาในการปฏิบัติธรรมนะขอบพระคุณหลวงพ่อกับหลวงพี่มากเลยเจ้าค่ะพิกุลจะตั้งใจปฏิบัติธรรมและถือศีลให้ดีหลังจากกราบขอขมาหลวงพ่อสนและหลวงพี่น้อยแล้วที่ทำบาปโดยไม่ได้เจตนาพิกุลก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเองการเริ่มต้นใหม่ทำให้เธอรู้สึกถึงความสำคัญของการมีจิตใจที่บริสุทธิ์และการทำความดีพิกุลกลับมาบ้านพร้อมกับตั้งใจใหม่เธอรู้ว่าการเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้นแต่ด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นของเธอพิกุลก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นในระหว่างทางกลับบ้านพิกุลก็ยังคงคิดถึงคำแนะนำของหลวงพ่อสนและเริ่มเตรียมใจเตรียมตัวในการปฏิบัติธรรมการทำความดีการแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อที่จะได้ไม่ไปสร้างบาปสร้างกรรมโดยไม่เจตนาอีกฤดูฝนมาถึงเวลาของการทำบุญเข้าพรรษาที่วัดชาวบ้านในหมู่บ้านต่างเตรียมตัวสำหรับการทำบุญในวันสำคัญคือวันเข้าพรรษาพิกุลก็ตื่นแต่เช้าตู่เลยเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับที่จะไปวัดทำบุญวันนี้พิกุลมาที่วัดในชุดสีขาวสะอาดตาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความตั้งใจในการทำบุญพิกุลใส่ชุดขาวเรียบร้อยตามคำแนะนำของเทวดาในฝันและเดินทางไปยังวัดด้วยความสงบความอิ่มเอิบใจเมื่อพิกุลมาถึงวัดชาวบ้านที่เห็นเธอในชุดขาวก็รู้สึกดีใจและชื่นชมพวกเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวพิกุลและยินดีที่พิกุลเริ่มใส่ใจในการใช้คำพูดการแต่งเนื้อแต่งตัวและการที่จะทำบุญอย่างตั้งใจดูสิพิกุลมาในชุดขาวแล้วจริงด้วย
โอ้ยดีใจจังเลยพิกุลเอ้ยเองหมดเวรหมดกรรมแล้วพิกุลยิ้มแล้วก็ทำบุญร่วมกับชาวบ้านพิกุลหลวงพ่อดีใจนะที่เจ้ามาทำบุญในวันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีเป็นเหมือนคนมีบุญหลวงพี่น้อยก็พูดเสริมขอให้โยมตั้งใจปฏิบัติธรรมพิกุลรู้สึกถึงความอบอุ่นและการสนับสนุนคำพูดคำจาของหลวงพ่อสนและพระน้อยเธอรู้ว่าการทำบุญในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปฏิบัติทางศาสนาแต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อและหลวงพี่ชาวบ้านทั้งหมดรวมกันกล่าวคำว่าสาธุเพื่ออนุโมทนาบุญให้พิกุลวันนี้พิกุลทำตัวได้ดีเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไม่แต่งตัววบแวมหรือบางนุ่งน้อยห่มน้อยไปยั่วยวนพระโดยไม่ได้เจตนาในช่วงบ่ายพิกุลกลับไปบ้านก็ด้วยความรู้สึกพอใจมีความสุขพิกุลเริ่มปฏิบัติธรรมเริ่มทำความดีเริ่มนั่งสมาธิหลังจากที่พิกุลได้ทำบุญเข้าพรรษาแล้วกลับบ้านมาแล้ววันเวลาผ่านไปไม่นานเธอได้รับความสงบในจิตใจและมีความสุขจากการทำบุญอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือความตายที่มาถึงอย่างรวดเร็ววันหนึ่งขณะที่พิกุลกำลังนั่งอยู่ในบ้านและรู้สึกสงบสุขเธอเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรงแม้เธอจะได้รับการดูแลจากหมอและผู้คนรอบข้างแต่เธอก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้ในที่สุดพิกุลเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านของเธอโดยมีชาวบ้านที่มาช่วยเหลือต่างเสียอกเสียใจเมื่อพิกุลเสียชีวิตวิญญาณของเธอก็ออกจากร่างกายและล่องลอยขึ้นไปยังโลกแห่งหลังความตายด้วยความรู้สึกสงบจากการทำบุญและการปฏิบัติธรรมวิญญาณของพิกุลก็ได้ล่องลอยไปยังยมโลกไปพบกับท่านพ่อพญามัจจุราชพิกุลข้าจะพิจารณากรรมของเจ้าทำบุญและปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังแต่ก็มีกรรมที่ต้องพิจารณาพิกุลพยักหน้าและตอบด้วยความมั่นใจเจ้าข้ารู้ดีขอท่านพ่อพญามัจจุราชพิจารณาคดีเถิดท่านพ่อพญายมใช้แผ่นทองคำในการบันทึกกรรมของพิกุลและพิจารณาอย่างละเอียดได้ทราบว่าพิกุลได้ทำบุญและปฏิบัติธรรมด้วยความตั้งใจจริงแต่ก่อนหน้านี้พิกุลก็เคยทำผิดศีลและการกระทำที่อาจสร้างวิบากกรรมเจ้ามีกรรมบางประการที่ต้องชดใช้แต่เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในตัวเจ้าที่เกิดจากการทำบุญและปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังได้ช่วยบรรเทาวิบากกรรมบางประการของเจ้าพิกุลรู้สึกโล่งใจขอบพระคุณท่านข้าขอรับกรรมที่ข้าได้ทำเจ้าจะได้รับการเกิดใหม่ที่มีโอกาสในการชดใช้กรรมและต่อยอดความดีที่เจ้าได้สร้างไว้ขอให้เจ้ามีจิตใจที่สงบและไปชดใช้กรรมวิบากกรรมที่เหลือของเจ้าวิญญาณพิกุลได้รับการส่งไปยังภพใหม่ที่ซึ่งเธอจะมีโอกาสใหม่ในการดำเนินชีวิตบุญกุศลที่พิกุลปฏิบัติธรรมมาสร้างบุญมาก็ช่วยลดหย่อนบรรเทาเรื่องเวรกรรมให้พิกุลได้หลังจากที่ท่านพ่อพญามัจจุราชได้พิจารณาคดีและตัดสินกรรมของพิกุลแล้วจึงได้แจ้งให้พิกุลได้ทราบว่าพิกุลเจ้าจะต้องชดใช้กรรมที่เหลืออยู่โดยการเกิดใหม่เป็นเปรตบนโลกมนุษย์เป็นระยะเวลา3 ปี
ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานจากผลกรรมที่เคยสร้างไว้พิกุลรับฟังคำตัดสินด้วยความสงบและยอมรับความจริงที่ท่านพ่อพญามัจจุราชตัดสินแม้จะรู้ว่าการเป็นเปรตจะมีความทุกข์ทรมานแต่เธอก็ยังคงมีความหวังและตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อชดใช้กรรมและสะสมบุญเจ้าค่ะข้าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในฐานะเปรตเพื่อชดใช้กรรมและพยายามทำความดีให้มากที่สุดหลังจากที่เจ้าชดใช้กรรมครบ3 ปีเจ้าจะได้รับการเกิดใหม่เป็นนางฟ้าในสวรรค์และได้เสวยสุขเป็นเวลา100 ปีขอให้เจ้าตั้งใจและใช้โอกาสในชีวิตใหม่ให้ดีที่สุดวิญญาณพิกุลรู้สึกถึงความหวังและความสงบในคำตัดสินนี้แม้จะต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานในช่วงชีวิตใหม่แต่การได้เกิดเป็นนางฟ้าในสวรรค์และเสวยสุขเป็นระยะเวลา100 ปีหลังจากนั้นทำให้พิกุลรู้สึกว่าความพยายามและความตั้งใจในการชดใช้กรรมจะไม่สูญเปล่าขอบพระคุณท่านพ่อพญามัจจุราชเจ้าค่ะข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดในช่วงเวลานี้เพื่อให้สามารถมีชีวิตใหม่ที่ดีในอนาคตในภพหน้าท่านพ่อพญายมพยักหน้าและมอบหมายวิญญาณพิกุลไปยังภพใหม่ซึ่งเธอต้องเผชิญกับชีวิตในฐานะเปรตบนโลกมนุษย์ในช่วงเวลา3 ปีหลังจากการตัดสินของท่านพ่อพญามัจจุราชวิญญาณพิกุลได้ถูกส่งไปยังโลกมนุษย์ในฐานะเปรตเพื่อชดใช้กรรมที่เธอได้สร้างไว้แม้จะมีความทุกข์ทรมานจากการเป็นเปรตแต่พิกุลก็ยังคงยึดมั่นในความตั้งใจและการทำความดีตามที่เธอได้สัญญาไว้ในช่วงเวลานี้เธอจะต้องเผชิญกับความยากลำบากและความทุกข์จากการเป็นเปรตแต่เธอหวังว่าความพยายามในการชดใช้กรรมจะช่วยให้เธอได้รับการเกิดใหม่ที่ดีและการเสวยสุขในสวรรค์ตามที่ท่านพ่อพญามัจจุราชได้ตัดสินเมื่อเวลาผ่านไป3 ปีพิกุลจะได้รับการเกิดใหม่เป็นนางฟ้าในสวรรค์และได้เสวยสุขเป็นระยะเวลา100 ปีซึ่งเป็นรางวัลสำหรับการทำความดีและการปฏิบัติธรรมของพิกุลเรื่องราวของพิกุลเป็นการเตือนใจถึงความสำคัญของการทำความดีและการปฏิบัติธรรมตลอดจนการชดใช้กรรมที่ได้ทำไว้ในชีวิตการตัดสินใจในการทำความดีและการขอขมาที่จริงใจจะช่วยให้พิกุลมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่และได้รับความสุขในชีวิตหลังความตายขอบพระคุณครับทุกท่านครับที่รับชมรับฟังลุงชาติชาวบ้านเล่าเรื่องนิยายธรรมะเป็นเปรตไม่เจตนา